วันนี้มือสดบอกให้เขาแล้วดิเขาไหนเนี่ยดิแตงหนึ่งข้างนอกมันอยู่อันนี้เอาตัวด้านในตัวด้านในโอ้ยตัวแตกโดนหัวพี่โดนหัวโอเคพาจูดิอย่างนี้ตัวแตก ไม่เกี่ยวกันสินะ อยู่ข้างนอกเฮ้ยดันไหมอันนี้ดันเลยไปเลย เอาตัวคานิกิไม่แต่มันคือบั๊กเปล่าโดนหัวใครแตกวะ เอาตัวคานิกิเล็บใครพี่ โอ้เต็มเลยโอ้ยโง่จะแตกโง่ จูไว้ไอ้บอสจะมึงทำไมจุกจิกหมอยเนี่ยผมเล่น90อยู่ เฮ้ย พี่ เล็กกูไปอ่ะตรงนี้กูเก็บไปเนี่ยใส่อยู่ กูจูกูหมุนอยู่ มาดิ เอาเข้าเลยไหมล่ะ เขาดิ3 2 1วิ่งเอาใส่ขวา วิ่งบอสเขาเลยเหรอ ไม่ของเจ๊ อย่าเข้า เรา3 ตัว แตกแทง User joined your channel. เอาดิ เอาเลยโอ้ยตัวแตก ผัดกันนะดิกูเข้าแล้วดิ ผมเข้าแล้ว โอ้แตกเห็นมากูหลุดเสร็จแล้ว นี่โปรเกมเป็นใหญ่เลย มันเยอะเปล่า แตกหมดหรอ เหลือ3 ตัวถอยออกมา ไอ้ปูกูแตกแล้วแล้วมันแตกว่ามันแตกป่ะมันเหรอมันออก โอ้ไม่เอาแล้วอ่ะ ก็ทำผมข้างใน ให้บ่อยเข้า โอ้เงี้ยหัวขอจ้ะ 150กูแตกไป90กูจะแตกแขน ตัวคานิกิปืนกลน่ะแตกหนึ่งช่วย เฮ้ยมึงเก็บเบบี้เดี๋ยวกูลงไปเติม เฮ้ยอันนี้เกี่ยวอันนี้เกี่ยวหนึ่งอันนี้เกี่ยวหนึ่ง สวยเอา เอามันนี่ไงวะ กูได้1ของผมข้างในนะอย่าลืม อันนี้เกียร์แตกแล้วโอเคแค่นั้นสิมึง โอ้ยเฮียรอบนอก เขาแตกหมดแล้วมึงอ่ะ รอบนอก50มาเยอะ เฮ้ยแต่50ข้างในของผมเจ๊นะ พวก50เจ๊งกันร่วงอีก เฮ้ยไอ้เวฟ ตีอยู่นะ เฮ้ย90กูแตกด้านใน โจมีใครไปทางกูมา ขอพ่อไงควายอยู่แบนเดียเลยยี่อยากบอกว่าอยู่เข้ามาเอา90มากูยืดใส่ดิ เข้ามา ใครเก็บ90ได้บ้างเอามายืดใส่ดิ ตัวแตกเหรอ เอาดิตัวคานิกิเอาดิ เอาไม่ได้ไม่ โอ้ยเยี่ยไม่เข้ามา เข้ามาแล้ว กูแทงไอ้เหี้ยตัวแทงเนี่ยมึงฟังไว้ อันนี้กี่โดนอันนี้กี่ตัวแตก คานิกิเข้าหัว2 นัดคานิกิออก ตัวคานิกิปุ๊บกูจะแตก90ไม้หลังๆ3 ตัว อันนี้กี่โดนหัว ไปกูได้จุกจิกหมอยคานิกิเข้าหัวแล้ว คานิกิเข้าหัวคานิกิเกียร์ มันเติม มันเติมลงเติม เดี๋ยวเล่นไหมเฮ้ยเดี๋ยว คานิกิแตกหนึ่ง สวย เก็บไม่กลัวแตก อย่าพึ่งห่วงเอาคานิกิตัวเดียวเอาคานิกิ จะโถงเลย ลงไป คานิกิเอากลัวคานิกิเอาคานิกิ จุกจิกหมอยเข้ามาด้านในเอาตัวด้านในตัวไก่อ่ะ เอาดิตัวด้านในอ่ะ จุกจิกหมอย คานิกิแตกกูได้อย่าเก็บ ไอ้บอสขอบคุณ กูจะยัดตู้ฟัง เฮ้ยตัวปืนกลเนี่ยไอ้แคนตัวปืนกลอยู่เนี่ย กูได้90อุ้ยเหี้ย4-5 เซตอ่ะ อุ้ยแคนช่วยหน่อย มึงมาเข้าโพสฟังกูเข้าโพสเข้ามาในโพส เอาผม อย่าออก เฮ้ยบาเจ็ดกลัว เอาดิเอาตัวปืนกลนี่โถมดิ จุกจิกหมอยไอ้ควายจุก ไอ้ จิ บอก ส หมอย เอาไม้กูจ่ายเด็ดนึง แป๊บนึง พี่บอล ไอ้เจ๋งอยู่ไหนเจ๋ง เฮ้ยอย่าออกไปข้างนอกมีตัวยิงจากนู้นเข้ามาก่อนแคนเข้าอย่างนู้นแคนมึงอย่าไปสู้หน้าประตูดิ บอกถอยมา ฟังเลย
มันมีตัวยิงข้างนอกอยู่ ถอยมาให้มันโถมให้มันโถมไอ้เหี้ยกูตัดคลิปดีกว่าไอ้สัตว์ยิง90แตกโคตรเยอะอ่ะ 50ข้างในใครเก็บ โอ้พี่โบโลไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยบาสเก็บไอ้เหี้ยบาสเก็บอ่ะโอ้ เนี่ย ถอยอย่าโถมอย่าโถม ไอ้บาสเก็บ กูแนะนำเล่นซันไน กูอยู่ในมาเอาดิแต่กูแตกตรงนั้นกูแตก ผมอยู่ในโพนะ มึงยามันจะหมดว่ะแกน มึงก็กด F10 ไปเลย เฮ้ยพี่ประตูเนี่ย พี่พศไม่หัวผมไหมนี่เต็มเลย หัวอะไร หัวร้อยเนี่ยมาเอาดิ เราอยู่ในโพสเราอยู่ในโพส ผมได้เนี่ยต่อหน้าผมได้ก็ตีเลย เดี๋ยวกูดูให้ เข้าแล้ว ข้าหรอ เข้าแล้วแคน มีหัวไหมผมไม่มีหัวใส่ บาสมาเอาบาส ของกูไอ้เหี้ย คนละ เก็บบาสเก็บ มึงแตกยังอ่ะบาส กูแตกแล้วรอบแรกอ่ะ อันนี้90 ใครว่าอยู่นอกกับแคนอ่ะ ก็ เข้าไม่ได้ แป๊บนึงครับกู อย่าโถมปล่อยให้มันโถม พี่โบ ได้หนึ่ง สวยได้หนึ่งสวยเก็บใครเก็บได้อ่ะ ผมว่า ว่าแค่ ตัวแทงเข้าใจอะน้อง มึงจะมาห่วงเก็บของอยู่เขาจะแตกหมดแล้วเฮ้ยอย่าฝั่งนะประตูอย่าฝั่งนะประตู เอากูเอาตัวไม่ใช่ตัว300อ่ะเอาดิ โถมบ้า โถมดิ2ตัว ไม่มีเซฟ เขาหัวไอตัวที่มึงใส่เจ๊กาได้ ไอ้โง่เป็นไงกูเติมมากแล้วเป็นไงโง่ เฮ้ยในโบสตัวนึง โพสก็ได้มึงใครกันวะ เอาตัวในหมอยดิ ไอ้หมอยจุกจิกหมอยจุกจิกหมอย แม็กหมดเอ้ากูเตะ 50หลังกันเลย150หลังเลย150หลัง เอาดิ 150เป็น2ตัวพี่3ด้วยใครทำเครื่องปิดกู แตกนะกูได้1กูได้ สวยเหลือตัวเดียว โอเคใครดูอ่ะ ไม่ดูเก็บไม่ได้ ดูดไว้เสยปัดกูได้ แฟนเงินต้องพี่โบ เดี๋ยวกูไปย้อนดูสตรีมให้ กูได้ ดีโอ มึงอยู่ไหนอะ เนี่ยมึงทิ้งมาเลย รักทิ้งแล้วกูได้แค่นี้ เอาแล้วจะไหนอ่ะ ทำไมมันเล่นกลไอ้สัตว์ ไอ้ตัวที่ยิงได้อะ ออกนี้พี่โบส แตก โอ้ยกูยิงจนเมื่อยมือ ไอ้เหี้ยเจ๋งได้ เฮ้ยน้องผมยิง เฮ้ยมีตัวยิงจากที่อื่นอยู่ ไอ้โบสยิงกับพ่อไงไอ้มาบาส เฮ้ยเข้ามาในนี้ไอ้เจ๋งดรอปเซตกูมา ไอ้โบ้มึงยิงกูทำป่วยโอ้ บาสเอาเซนมาบาสทิ้งมา กูยิงแตกมึงไม่ได้เฮียเลยเหรอ ไอ้โบ้ กูมึงยิ้มใส่ไม่ใช่เหรอ ไอ้โบสมึงแบบแกกูเจดึงนะ กูยิงใครขี่แตกตรงนี้กูไม่ได้เฮียเลยเหรอ ไอ้ยี่บาสไม่ยอมทิ้งว่าผมทิ้งแต่ตัวแรกตอนนี้มันดับ อยู่ใต้นั่นไง